สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นไม้สนนะครับเป็นเศษไม้สนเหลือจากการใช้งานทีนี้เราจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับเศษเล็กเศษน้อยทำของใช้กันครับทำของใช้ภายในบ้านครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับเป็นเศษเล็กเศษน้อยโอเคครับติดตามชมนะครับจากเศษไม้เหลือใช้ครับผม